ไม่ใช่แค่ที่เขาฉลาดที่เดียวนะที่อื่นก็มีนะประมาณเพเตอร์3.5 3.3มั้งดีวะดีวะเนี่ยที่ป่าเรา60 กว่าเนอะโอ้ทำเอาเรื่องเว้ยเขามาถ่ายถึงตั้งเจ๋งอย่างวะไงพี่ไหวครับไหวไหวครับเราไม่ได้มาจากลูกนู้นใช่ปะมันลื่นขอทางเลยครับโอ้รู้ไหมวันนี้ผมเจออะไรอีลิตมาต้องบอกขอทางเลยครับป่านี่ดำว่าดำไม่ได้15 โลเนี่ยจะไปขึ้นไปข้างบนอ่ะบนนี้เหรอ ไม่ขึ้นน้ำหมดหมดหน้าไปเลยคิวไอโก้เมื่อกี้พี่อาร์ตงงเลยนะพวกเราขึ้นมาตรงกลางพวกนี้ไม่ธรรมดาเว้ย
เลยครับ2,000เลยครับ ไปเลยไปเลย